สวัสดีค่ะ My Trip กับลุงดอนนะคะกำลังจะเดินทางกลับจากแคนซัสนะคะไปโคโลราโดเพราะเมื่อคืนเรามาติดอยู่กลางทางระหว่างถนนนะคะระหว่างถนนที่จะกลับเป็นเขาเรียกว่าฟรีเวย์เขาประกาศว่าถนนปิดเราก็เลยต้องหยุดพักที่โรงแรมนะคะค่ะเช้านี้กำลังเดินทางกลับเพราะว่าถนนเปิดแล้วค่ะตามมาเลยค่ะ